แฟตอนเช้าเนี่ยจิบแรกนี่เป็นอะไรที่ฟินสุดๆวันนี้นะคะก็เป็นวันจันทร์นะคะคือวอร์มเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปมหาลัยตั้งแต่เช้าใช่ไหมแต่คือพอดีว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยวอร์มก็อยู่มหาลัยทั้งวันนะคะคือทำงานทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์เลยนะรู้สึกว่าไม่ได้พักผ่อนผมก็เลยกะว่าเช้านี้เนี่ยจะทำงานอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็ตื่นสายสักนิดนึงอะไรเงี้ยคือที่วอร์มเนี่ยไม่ได้อัปโหลดมาหลายอาทิตย์เนี่ยจะเล่าให้ฟังเพื่อนๆคงสงสัยแล้วสิว่าที่หายไปหลายๆอาทิตย์เนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรนะคะก็ประมาณต้นเดือนที่แล้วนะคะคือวอร์มเพิ่งรู้ว่าวอร์มเนี่ยทำแลบผิดมาประมาณเดือน2 เดือนเนี่ยแหละวอร์มก็เลยต้องมานั่งทำแลบใหม่นั่นเองนะคะพูดง่ายๆว่า Data ที่วอร์มได้มาแบบภายใน1 เดือนหรือว่า2 เดือนที่แล้วเนี่ยมันใช้ไม่ได้นั่นเองนะคะตอนนั้นคือวอร์มแบบเครียดมากจริงๆแล้วคือวอร์มมีความรู้สึกว่าแบบทำไมปีสุดท้ายแล้วยังทำพลาดอะไรอย่างนี้อีกนะคะแล้วคือแบบมีความรู้สึกว่าวอร์มกดดันตัวเองมากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยอาจจะมีโมเมนต์นี้ที่แบบประมาณว่าตัวเองไม่น่าทำผิดแล้วอะไรเงี้ยคือวอร์มเนี่ยก็อยู่ปีสุดท้ายของป.เอกแล้วใช่ไหมแล้วคือมันเป็นความผิดเล็กๆน้อยๆแล้วคือประมาณว่าวอร์มเนี่ยต้องทำแลบใหม่หมดเลยอะแล้วมันก็ทำให้งานของวอร์มเนี่ยถอยหลังแทนที่จะแบบก้าวหน้าออกไปเข้าใจปะก็เลยมีความรู้สึกว่าคือต้นเดือนที่แล้วเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบอยากบอกว่าเครียดแล้วก็กดดันตัวเองมากอะวอร์มก็เลยตั้งรวบรวมสติแล้วก็แบบตัดสินใจว่าวอร์มจะโฟกัสเรื่องการเรียนก่อนวอร์มก็เลย drop ทำ YouTube ไปนั่นเองนะคะต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่วอร์มเนี่ยไม่ได้มาทำวิดีโอบอกก่อนอยากบอกว่าเดือน2 เดือนที่แล้วเนี่ยมรสุมเยอะมากนะคะมีความรู้สึกว่าคือมีความรู้สึกกดดันเพราะว่ามันใกล้จะจบแล้วแล้วก็เหมือนงานของวอร์มมันยังไม่ได้ไปถึงเป้าหมายที่วอร์มแบบตั้งไว้อะในช่วงเวลาที่หายไปนะคะก็วอร์มเนี่ยทำแลบแบบสายอึดถึกทนมากนะคะแล้วก็เดือนจูนที่ใกล้จะถึงนี้นะคะวอร์มก็จะต้องมีคล้ายๆเป็นพรีเซนต์สอบเพื่อที่จะผ่านปี3ไปให้ได้นะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสรุปง่ายๆคือพยายามสู้กับตัวเองวันนี้นะคะวอร์มก็เลยกล่าวว่าจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูว่าวอร์มทำแลบโหดอะไรขนาดไหนนะคะมีการทดลองอะไรบ้างนะพูดง่ายคือวันนี้วอร์มจะพาทุกคนมาตามติดชีวิตป.เอกของวอร์มนะคะเป็นชีวิตที่เรียวมากสำหรับคนที่เรียนป.เอกนะคือถ้าใครเรียนป.เอกก็จะรู้นะว่าแบบชีวิตป.เอกมันเป็นอย่างนี้นะก็อยู่ในแลบแล้วนะคะคือวอร์มเนี่ยก็จะมาเก็บแซมเปิลในแซมเปิลของวอร์มตอนนี้นะคะวอร์มทำเอ็กซ์เพร์เมนต์นะคะอยู่5เอ็กซ์เพร์เมนต์ด้วยกันนะ5เอ็กซ์เพร์เมนต์ด้วยกันนะประมาณว่ารันไปพร้อมๆกันนะคะก็ไม่รู้ว่าทำได้ไหมคือเอ็กซ์เพร์เมนต์อันนี้นะคะที่วอร์มทำอยู่นะวอร์มก็จะเก็บตัวอย่างแล้วก็ไว้ analyze พรุ่งนี้นะคะแต่ว่าก็จะมีแซมเปิลที่วอร์มต้องแบบ analyze วันนี้นะเพราะว่าวอร์มเนี่ยจะต้อง analyze ทุกๆ2 วันนั่นเองนะคะI'm vlogging today. Yeah. You wanna count too? What you doing? Trying to make grow. Okay. Not really growing. Part of life, to be honest. And he broke something today. Right. Okay. Clarifying. Rachel Hart who broke the Hemocyte Thomas and not me. Really? It was, yeah. Oh, okay. I thought. Get that in the vlog. Okay.
วอมก็กลับมาบ้านแล้วนะคะทุกคนอยากบอกว่าหมดแรงคือหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้จริงจังนะคะคือพอหลังจากเสร็จแลบแล้วเนี่ยคือวอมเนี่ยจะเสร็จแลบประมาณ6 โมงเกือบ1 ทุ่มนะแล้วก็กลับมาบ้านกินข้าวแล้วเตียงอยู่บนเตียงอย่างนี้นะคะแบบเป็นอย่างนี้มาหลายวันแหละตอนนี้นะคะวอมก็แค่ชิลๆรีแลกซ์นะคะดูอะไรบน Netflix นิดหน่อยนะคือถ้าใครงงๆนะว่าทำไมแบบยังมีแสงจากข้างนอกอยู่นะคือพอดีว่าตอนนี้เป็นช่วง Spring Summer ใช่ไหมก็จะสว่างไปจนถึง3 ทุ่มเลยนะคะเดี๋ยววอมก็ขอไปหมดแรงก่อนละกันนะคะถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้วอมด้วยนะแล้วก็ถ้าใครอยากจะติดตามชีวิตปริญญาเอกของวอมเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะก็อย่าลืมกด subscribe ได้ด้านล่างเลยนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะ